เพลงสรรเสริญพระบารมีเกิดขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4โดยใช้เพลง God Save the King ของประเทศอังกฤษบรรเลงถวายความเคารพและพระยาศรีสุนทรโวหารหรือน้อยอาจารยางกูลแต่งคำร้องเป็นภาษาไทยโดยใช้ชื่อว่าจอมราชจงเจริญนับเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีมาตั้งแต่นั้นนะครับจนในปีพุทธศักราช2431นายประโยชน์ชูลอฟสกี้นักประพันธ์ชาวรัสเซียได้แต่งทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นใหม่โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ได้พระนิพนธ์เนื้อร้องจนทำให้เพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับนี้ได้ถูกใช้มาจนถึงในปัจจุบันครับ